สวัสดีค่ะวันนี้ก่อนจะทำเมนเควสบททดสอบอันที่2เราจะมาทำเควสพิเศษของเซบาสเตียนกับแนตตี้กันก่อนนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะจริงๆเลยจากวิดีโอที่แล้วเราต้องทำไซเควสของแนตตี้ก่อนแต่บังเอิญเราได้รับจดหมายจากเซบาสเตียนขอให้ไปหาที่ด้านนอกของห้องนั่งเล่นด้านสลิธีรินเพราะเขาพยายามคุยกับออร์เมนิสเรื่องห้องทำงานของซาลาซัสสลิธีรินแล้วแต่ก็ไม่สามารถโน้มน้าวใจออร์เมนิสได้แล้วว่าเควสนี้น่าตื่นเต้นกว่าเราจะไปทำเควสนี้กันก่อนนะคะเซบาสเตียนบอกว่ามีแต่คนในตระกูลกอนที่รู้ว่าห้องทำงานของสลิธีรินอยู่ที่ไหนแต่ออร์เมนิสไม่ยอมบอกเขาเราเลยอาสาไปคุยกับออร์เมนิสแทนนะคะ I suppose it's worth a try. What have you and ออ Sebastian ร์เม been นิส up ส to งสัยว่า now? เรากับเซบาสเตียนมีแผนอะไรอีกแต่เราขอโทษเขาที่โกหกเรื่องอันเดอร์ครอปและบอกว่าเซบาสเตียนให้เราใช้เพื่อฝึกไล่คาถาและไม่นึกว่าออร์เมนิสจะโกรธ I suppose เขาเอง that ก็ไม่ได้ makes ติดใจ sense. อะไรแต่หงุดหงิด Just ที่ช่วงนี้เซ Sebastian's บา been สเตียนเซา pestering ซี me เขาเรื่อง lately ห้อง about ทำงาน something and I'm frustrated with him. ออร์เม Well, นิ he สบอก seems ว่า to เซ think it บาสเตียน contains คิด the ว่า answer ห้อง to นี้จะมี saving คำตอบ Anne. ในการรัก I ษา think แอ it's น likely full of dark magic แต่ that เขา is คิด best ว่าห้อง left นี้เต็มไปด้วย untouched. ศาสตร์มืดซึ่งเราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยนะคะ Of course not. เขาเองก็ไม่เคยเข้าไปในห้องแต่รู้มาจากป้าของเขาน็อกทัว She thought like I do. เธอเชื่อเช่นเดียวกับออร์เมนิสว่าสลิธีรินมีอะไรมากกว่าการบู In ชาเลือด fact, บริสุทธิ์และอยาก she'd หา hoped ข้อ to พิสูจ convince น์ my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pure blood เขาเองยัง status. ค้นพบ She ทางเข้า wrote ลับในห้องโถ regularly ง to นี้ my ด้วย father about her efforts to gain access, and แต่อยู่ then ดี she ๆเธอก็ขาด simply การติดต่อ vanished. ไปนะคะและไม่มีใครลอง No เข้า one ห้อง else อีก ever เลย tried to enter. ตอนนี้เราสามารถเลือกตอบได้ว่าออร์เมนิสไม่สงสัยเรื่องป้าหรอหรือตอบว่าเราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงระวังเรื่องนี้ซึ่งถ้าตัดสินใจตอบข้อแรกไป Don't you want to find out what happened to her? Aunt ออร์เมนิส Noctua บอกว่า went ป้า down ของเขา this ทำสิ่ง path นี้ด้วย with เจต good นาที่ดีและ intentions เสีย and ชีวิต lost her life. I เขา don't ไม่อยาก want ให้ the ประวั same to ติศาสตร์ happen ซ้ำรอย again. อีก You don't know that history will แต่เรา repeat พยายามโน้มน้าว itself. เขาว่าเหตุการณ์อาจ Besides, จะ you ไม่ said เป็นอย่าง your นั้น aunt ก็ was ได้ like you. This could honor และ her นี่อาจเป็น memory. วิธีให้เกียรติ Get you ป้าที่มี answers แนว about คิดเหมือนออร์ Slytherin เม and นิสหา Sebastian คำตอบ answers เกี่ยว for กับส Anne. ลิธีรินและ Your ช่วยแอน aunt ในเวลาเดียว pursued this กัน alone. We ป้าของ could do เขา it ทำคนเดียว together. แต่พวกเขาสามารถช่วยกันเป็นทีมได้ซึ่งออร์เมนิสก็เห็นด้วย And I confess, you've convinced me. ตอนนี้เราจะต้องเปิดห้องโดยการจุดไฟที่เสาไฟทั้ง3 อันเพื่อเปิดทางลับและเข้าไปกันนะคะ เมื่อมาถึงด้านล่างเราจะพบกับจดหมายฉบับแรกของน็อกทัวบอกว่าเธอตั้งใจหาคำตอบว่าตระกูลคอนไม่จำเป็นต้องใช้ศาสตร์มืดและสลิธีรินมีอะไรมากกว่านั้นเธอได้ส่งจดหมายหาพ่อของออร์เมนิสว่าเธอเจอทางเข้าและหวังว่าจะได้ศึกษามรดกตกทอดของตระกูลคอนด้วยกันเมื่อเราซ่อนหินตรงกำแพงเสร็จออร์เมนิสบอกว่าเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างซึ่งเขาสามารถพูดภาษาพา I เซล can กับงู hear ได้ and speak to snakes. ซึ่งคนที่พูดได้ส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อสายโดยตรงจากสลิธีรินและมาเกี่ยวข้องกับสัตว์มืดนะคะ I haven't spoken it in เขาไม่ได้ ages, พูดมา but นานแล้ว I'd แต่คิดว่า wager จำ if เป็น I ต้อง speak เปิ it ดประ now, ตู the นี้ door will open. พอมาถึงห้องถัดไปเราจะต้องไขปริศนานะคะ ถ้าไปที่ล็อกสลิธีรินเราจะต้องหมุนสัญลักษณ์ให้ถูกต้อง Aunt Noctua said the same. ถ้าผิดงูจะฉกเรา Rather dire, isn't it? ดังนั้นเราต้องดูที่ประตูเพื่อดูสัญลักษณ์และใส่ในล็อกให้ถูกต้องนะคะ Salazar Slytherin. ในห้องจะมีประตูหลายบานเลยนะคะ Spotted something ahead. เปิด Looks ไปเรื่อยๆจ troubling. นมาถึงอีกห้องหนึ่งซึ่งเซมาเตนบอกว่ามีอะไร For แป my ลก aunt's ๆอยู่ sake, we cannot stop now. พอทุกคนเข้ามาในห้องเราก็จะโดนขังอีก ซึ่งเมื่อเราเก็บจดหมายของน้องทัวข้างประตูแล้วจะได้ยินเสียงกรีดโหยหวน ในจดหมายบอกว่าทางเดียวที่จะไปต่อได้ก็คือ Unforgivable Curse หรือคำสาปโทษผิดสถานเดียวแต่น้องทัวมาคนเดียวจึงไม่สามารถไล่คาถาใส่ใครได้เธอหวังว่าน้องชายของเธอหรือพ่อของอเมนิสจะไม่ตามมาแล้วพบจุดจบแบบเธอนะคะ ตอนนี้อเมนิสคิดว่าพวกเราต้องตายแน่นอนแต่เซบาสเตียนบอกว่าดูจากรูปคนขีดล้อมบนประตูและคำว่าโคชิโอบนพื้นแล้วเขาเชื่อว่าถ้าเราใช้คำสาปกรีดแทงก็สามารถผ่านประตูได้ The door will open. Ominis has the most และเขา experience ขอ with ให้ this. เราไป He ถาม should ออร์เมนิส cast เพราะ it. เขามีประสบการณ์ใน You การ seem ใช้ to มา be ก in ที่สุด Ominis's favor. Will you ask him about this? แน่นอน I ว่า overheard you เขา and ปฏิเสธ Sebastian, นะคะ and I won't do it. เพราะ I การ had ใช้ to คำสั่ง want นี้ต้องมี to ความตั้ง cause ใจให้ pain, อีก and ฝ่าย for เจ็บ that จริ I ง shall never forgive myself. และ That คำสั่งนี้ spells ทำ the ให้เขา reason แตก I หักกับ have ครอ no บครัว family left. You ดัง and นั้นเขาให้ Sebastian เรากับ will เซ need บา to สเตียน sort หา out วิธี another อื่นแทน solution. พอเราไปคุยกับเซบาสเตียนเขาบอกว่าเขาสามารถสอนเราได้หรือไม่เขาก็จะไล่ใส่เรา Or I can cast it on you. Wait. ตอนนี้เราก็เลือกได้นะคะว่าจะไม่เรียนแล้วให้เซบาสเตียนไล่ใส่ขอเรียนแต่ให้เซบาสเตียนไล่ใส่หรือขอเรียนแล้วเราจะเป็นคนไล่ใส่เซบาสเตียน I want to learn the ด้วยความ curse. ที่เราอยากเรียนคาถาทุกอันเราเลยขอเรียนแต่ให้เซบาสเตียนเป็นคนไล่ใส่เพราะเราไม่แน่ใจว่าจะมีผลต่อเกมในอนาคตไหมนะคะ
Ready? I'm ready. Crucio! พอเซบาสเตียนไล่เสร็จประตูก็จะเปิดขึ้นแล้วเราก็จะมาถึงห้องทำงานของสลิธีรินนะคะ ตอนนี้เราจะต้องสำรวจห้องซึ่งเราจะพบกับหนังสือคาถาของซาลาซาร์สลิธีริน There's a book just here. เมื่อเราให้หนังสือกับเซบาสเตียนแล้วเขาต้องการที่จะอ่านเพื่อศึกษาหนังสือเล่มนี้ Read it. We swear. พอเราออกมาจากห้องออมนิสขอให้เซบาสเตียนสาบานว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับศาสตร์มืดอีก Understood. และ I ขอบคุณที่ suppose ช่วยให้ after เขา all รู้ถึง this ชะตา I ของ am ป้าของเขานะคะ grateful to know what happened to her. Thank you. จริงๆ แล้วในห้องเราจะเจอกับจดหมายของสลิธีรินด้วยนะคะ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขามีแนวคิดไม่เอาข้อมูลแม่มดที่ไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์จริงๆ รวมไปถึงเขาซ่อนสัตว์วิเศษที่หลับไหลลงนักเรียนที่มีแนวคิดเหมือนเขาด้วยซึ่งนั่นก็หมายถึงบาซิลิสในห้องแห่งความลับนั่นเอง คราวนี้เรามาทำเควสของแนตตี้กันนะคะ ซึ่งเราต้องไปหาเธอที่ Lower Hawkfield Oh, I'm terribly sorry. เมื่อมาถึง Mrs. หมู่บ้าน Bickle. เราจะเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งร้อง Who ไห้อยู่ killed your husband? ซึ่งพอเราถามหามิสเตอร์บิคเคิลคนที่เราจะมาคุยด้วยเธอก็บอกว่าสามีของเธอถูกฆ่าโลกฆ่าหลังถูกตามรังควานมานาน และลูกชายของเธออาชีก็หายตัวไปด้วย Where is Archie? เธอบอกว่าเขามีที่ซ่อนตัวของเขาทางใต้ของหมู่บ้าน He never wanders far. เราสามารถถามเกี่ยวกับฮาโลและสามีของเธอได้ ซึ่งเธอจะเล่าว่าสามีของเธอค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการค้าขายของฮาโล him to leave it alone, but he ระหว่างทางไปหาอาชีเราจะถามเกี่ยวกับจดหมายแต่เนตตี้บอกว่าเจ้าหน้าที่ซิงเกิลบอกว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอและเราต้องหาหลักฐานเพิ่มอีก เมื่อเรามาถึงที่ซ่อนของอาชีแล้วก็จะพบว่ามันรกมากเลยนะคะ เราได้ว่ามีคนมาหาลือแน่นอน Someone came here looking for him. แนตตี้จะบอกให้เราใช้เลเวลิโอซึ่งเราจะเห็นรอยเท้าแล้วก็ตามไปเรื่อยๆจนมาเจอฝูงหมาป่า Wolves! Prepare for a fight. ซึ่งเมื่อสู้จบแล้วเราจะเจอกระเป๋าของอาชีบนต้นไม้ Archie's satchel. จากนั้นเราก็เลเวลิโอหารอยเท้าแล้วตามแนตตี้ He ไป was ต่อ likely นะคะ running from Harlow, distracted. ระหว่างทางแนตตี้จะเห็นเทรสตัลซึ่งก็หมายความว่าเธอเคยเห็นคนตายมาก่อน too. เธอบอกว่าเธอเคยเห็นคนตายตอน9 ขวบซึ่งคนนั้นก็คือพ่อของเธอนั่นเอง แม่ของเธอไม่อยู่และเธอก็รู้สึกว่าไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ My เลย mother was away, and I felt quite helpless. เดินมาสักพักเราจะกับค่ายของแอชไรเดอร์พอสู้เสร็จแล้วก็สามารถเข้ามาในเต็นท์ของแอชไรเดอร์ได้ ข้างในใหญ่กว่าที่คิดมากเลยนะคะพอเราจัดการกับทุกคนหมดเต็นท์แล้วเราก็ตามหาอาชีพจนเจอว่าเขาถูกจับอ How ยู่ do you know who I am? A man called Harlow. เมื่อเราปลดคอกแล้วเขาก็จะบอกว่าคาโลคาพ่อเขานะคะ We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. พอเรากลับมาถึงหมู่บ้านอาชีจะบอกว่าเขาได้ยินพวกแอชไรเดอร์คุยกันและคิดว่าเพื่อนของพ่ออยู่ในอันตราย Which friends, darling? โดยได้แก่คุณและคุณนายเรฟมิสเตอร์ฟิลเบิร์กและคนที่ชื่อว่าออตโต้ I นะ think คะ I also said Otto's name. โนนัตตี้จะไปสืบเพิ่มเติมและส่งจดหมายหาเราในภายหลัง Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. วันนี้ก็จบไปแล้วกับเควสพิเศษของเซบาสเตียนและนัตตี้นะคะเขาวหน่าจะกลับมาทำเควสหลักอย่างบททดสอบอันที่ 2 กันนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ